สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อนัตตาแชนแนลช่องที่นำเสนอเรื่องราวครูบาอาจารย์จริยวัตรของพระอริยสงฆ์การท่องธุดงค์ผจญภัยในที่ต่างๆวันนี้เป็นเรื่องของหลวงปู่แหวนสุดจินโนตอนที่2ครับมีเหตุการณ์สะเทือนขวัญอีกครั้งหนึ่งได้เขียนไว้ในหนังสือพระธาตุปาฏิหาริย์จากหนังสือโลกทิพย์โดยสรุปเนื้อหาดังนี้เมื่อหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อจาริกมาถึงเทือกเขาใหญ่ทิศใต้แขวงเมืองคำม่วนเป็นป่าดงเย็นอึมครึมเชื่อมโยงลงไปสุวรรณเขตในตอนเย็นพบสถานที่อันเหมาะสมจึงปักกรดพักภาวนาที่หุบเขาใต้เงื้อมผาแห่งหนึ่งทั้งสององค์ปักกรดห่างกันพอสมควรคืนนั้นต่างองค์ต่างบำเพ็ญเพียรอยู่ในกรดเป็นปกติประมาณ3 ทุ่มในป่าดงเช่นนั้นดูเงียบสงัดวังเวงก็ได้ยินเสียงก๋อยก๋อยก๋อยเสียงนั้นดังใกล้เข้ามาแล้วดังไปรับกันรอบไปทั่วทิศเสียงบีบเข้ามาก๋อยก๋อยก๋อยและมีแสงคบไฟนับสิบดวงมาจากเสียงนั้นทำให้เห็นร่างผู้ถือได้ถนัดร่างนั้นเป็นมนุษย์ร่างประหลาดขนาดเด็กอายุประมาณ 13-14 ปีผอมพุงโรผิวคล้ำผมเผ้ารุงรังจมูกแบนบ่งบอกว่าเป็นคนป่าทุกคนมีอาวุธประจำตัวคือหน้าถืนคล้ายธนูแต่เล็กกว่าใช้คล่องตัวในป่าพวกเขาสะพายกระบอกไม้ไผ่ใส่ลูกดอกอาบยาพิษคนป่าร่างเล็กนั้นส่งเสียงรับกันเป็นทอดๆโอบล้อมกรดธุดงค์เข้ามาพอได้ระยะก็ยกหน้าถืนเล็งเข้ามายังกรดทั้งสองหลวงปู่ตื้อร้องบอกพอได้ยินว่าท่านแหวนระวังแล้วทั้งสององค์ก็กำหนดจิตหลับตาเข้าฌานทันทีเป็นไปโดยอัตโนมัติปรากฏว่าลูกดอกอาบยาพิษที่ระดมยิงเข้ามานั้นตกร่วงพลูห่างจากกรดทั้งสองเป็นวาเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งพวกชาวป่าต่างแปลกใจร้องก๋อยก๋อยก๋อยดังกระหึ่มแล้วระดมยิงลูกดอกอีก2-3 รอบก็ปรากฏผลเช่นเดิมคือลูกดอกตกลงดินก่อนจะไปถึงกรดทำเอาพวกเขาตกใจกลัวร้องก๋อยกุ๋ยกุ๋ยแล้วต่างก็วิ่งหนีหายไปในความมืดเมื่อคนป่าหนีกลับไปหมดแล้วหลวงปู่ทั้งสองจึงได้ออกมานอกกรดหลวงปู่ตื้อถามว่าเป็นไงท่านแหวนตับไตไส้พุงของท่านยังดีอยู่หรือหลวงปู่แหวนตอบไปว่าผมนั่งรออยู่ในกรดให้พวกเขาเอาตับไตผมไปกินทำไมมันไม่เอาไม่รู้ทั้งสององค์ได้เดินจงกรมไปจนดึกแล้วเข้าสมาธิต่อภายในกรดไปจนสว่างตอนเช้าผู้คนป่ากลุ่มนั้นมาด้อมๆมองๆด้วยความเกรงกลัวหลวงปู่ท่านทำท่าให้พวกเขาเข้ามาต่างค่อยๆเข้ามาด้วยเนื้อตัวสั่นเทามาหมอบนิ่งเอาหัวซุกดินคล้ายสำนึกผิดและขอขมาพวกเขาเป็นพวกขาระแดเป็นคนป่ากลุ่มหนึ่งชอบล่ามนุษย์เผ่าอื่นที่ล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตแล้วเอาเนื้อแบ่งกันกินพวกขาระแดได้นิมนต์หลวงปู่ทั้งสองไปยังที่พักของพวกเขาจัดอาหารป่ามาถวายมีเนื้อย่าง2 ก้อนได้ความว่าเป็นเนื้อขนแกะซึ่งยอมสละชีวิตของตนเองให้เป็นอาหารของลูกหลานหลวงปู่อยู่โปรดพวกชาวบ้านหลายวันทรมานและสอนให้พวกเขาให้เลิกการฆ่ามนุษย์ด้วยกันเมื่อเห็นว่าพวกเขาเชื่ออย่างสนิทใจแล้วท่านทั้งสองก็ออกเดินทางต่อไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ของพวกเขายิ่งนักหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อได้อำลาพวกชาวป่าขาระแดในเวลาต่อมาท่านได้ธุดงค์มาทางสุวรรณเขตแสวงหาความวิเวกตามป่าเขาลำเนาไพรป่าดงพงไพรเป็นสถานที่กำจัดความเกียจคร้านและความกลัวต่างๆได้ดีการอยู่ป่าชัดเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและภัยอันตรายต่างๆพระธุดงค์จึงต้องตื่นตัวอยู่เสมอตลอดเวลามีสติควบคุมกายและใจไม่ให้ประมาทสัตว์ป่าที่เป็นอันตรายเป็นเครื่องเตือนสติไม่ให้พระธุดงค์เกียจคร้านต่อการเพ่งบำเพ็ญเพียรภาวนาไม่เช่นนั้นอาจถูกสัตว์ป่าเหล่านั้นคุกคามทำอันตรายได้ด้วยเหตุนี้พระธุดงค์ที่เข้าป่าใหม่ๆจึงได้สภาพแวดล้อมในป่าช่วยในด้านสมาธิภาวนาเป็นอย่างมากเพราะกลัวตายจึงต้องเร่งภาวนาส่วนพระธุดงค์ที่แก่กล้าในการบำเพ็ญเพียรแล้วท่านย่อมอยู่เหนืออำนาจความกลัวใดๆแม้แต่ความตายท่านก็ไม่กลัวท่านจึงสามารถไปไหนๆตามลำพังองค์เดียวได้เพราะจิตใจท่านมั่นคงผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามากย่อมพิจารณาคุณและโทษไปในทางอนิจจังทุกขังอนัตตาเล็งเห็นสัตว์ป่าทั้งหลายเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นท่านจึงแผ่เมตตาให้สัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณการพิจารณาต้นไม้ใบหญ้านั้นธรรมชาติแวดล้อมรอบกายอันมีความสงัดวิเวกช่วยชูจิตใจให้สงบย่อมจะทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งในธรรมเห็นมรรคผลนิพพานได้ง่ายกว่าอยู่ในบ้านในเมืองที่มีความพลุกพล่านวุ่นวายด้วยประการทั้งปวง
การเข้าป่าบำเพ็ญภาวนาอดอยากอดหลับอดนอนพาร่างกายเดินบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วยบ้างให้ยุงกัดบ้างให้เสือร้องขมขู่คุกคามบ้างเหล่านี้จัดเป็นอุบายแยบคายที่จะทรมานร่างกายและจิตใจให้หายพยศไปตามลำดับขั้นตอนหลวงปู่ทั้งสองได้เดินธุดงค์ลงใต้ไปถึงแขวงจำปาสักชนิดที่วันเวลาที่ผ่านไปไม่ได้นำมาจดจำเอาใจใส่เพราะมีแต่ความร่าเริงในธรรมที่เพ่งเพียรอย่างไม่อ่อนกำลังท้อถอยไม่แสดงอาการอ่อนแอยอมแพ้ต่อกิเลสมารมีตัวตัณหาวัฏฏะสงสารเป็นคู่ต่อสู้อยู่ในหัวใจจำเป็นต้องใช้กำลังใจที่แก่กล้ายอมตายถวายชีวิตจึงจะสามารถขูดกิเลสออกจากใจและสามารถบรรลุถึงภูมิรู้ภูมิธรรมแต่ละขั้นตอนตามวิถีแห่งอริยมรรคได้ทางฝั่งลาวเป็นป่าทึบและมีภูเขามากฝนตกชุกแทบทุกวันบางครั้งตกติดต่อกัน10 วัน 10 คืนก็มีหลวงปู่ทั้งสองต้องผจญกับความยากลำบากไหนจะต้องเปียกฝนทนทุกข์ต้องต่อสู้กับความหนาวเย็นยิ่งถ้าเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยก็ไม่มียาจะรักษาการขาดแคลนปัจจัยสี่มีอาหารบิณฑบาตนับเป็นความลำบากอย่างยิ่งสำหรับที่อยู่อาศัยและเครื่องนุ่งห่มนั้นแทบไม่ต้องกล่าวถึงเปียกชุ่มด้วยฝนแต่ท่านทั้งสองก็ฝ่าฟันมาได้หลวงปู่แหวนท่านเล่าให้พระเนรรุ่นหลังฟังว่าขณะฝนฟ้าตกหนักจนเปียกโชกทนหนาวเหน็บและอดอาหารอยู่หลายวันหลายคืนนั้นสิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คืออารมณ์กลัวตายที่อาจจะฟุ้งซ่านขึ้นมาได้ง่ายๆท่านเล่าว่าเคยมีพระธุดงค์หนุ่มบางรูปทนความลำบากขาดแคลนกันดารในปัจจัยสี่ไม่ไหวและไหนจะต้องลำบากในการประกอบความเพียรคือฝึกสมาธิทรมานจิตที่แสนขนองโลดโผนประจำนิสัยมาแต่เดิมไม่อาจจะบังคับจิตอันมีพยศให้อยู่ในขอบเขตร่องรอยที่ต้องการได้ความลำบากเพราะเดินจงกรมนานนั่งภาวนานานเกิดทุกขเวทนาทรมานร่างกายจิตใจและหิวโหยรวยแรงเพราะอดอาหารเป็นต้นทำให้พระธุดงค์ท้อแท้ใจหมดสิ้นความมานะพยายามต้องหนีกลับบ้านกลับเมืองไปในที่สุดดังนั้นพระธุดงค์กรรมฐานจะต้องเด็ดเดี่ยวไม่กลัวตายจะต้องเอาพระพุทธองค์เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกว่าพระพุทธองค์และพระสาวกในอดีตท่านเคยผ่านความยากลำบากยากแค้นขาดแคลนกันดารกว่านี้มาก่อนท่านยังทนได้สู้ได้เราจะต้องปฏิบัติตามท่านให้ได้จะต้องกล้าหาญอดทนคือทนต่อสภาพอากาศทนต่อความเจ็บไข้ได้ป่วยและทุกข์ทรมานต่างๆทนต่อความหิวโหยทนต่อความเปลี่ยวกายเปลี่ยวใจไร้เพื่อนฝูงและครูบาอาจารย์คอยอบรมสั่งสอนที่สำคัญอีกอย่างคือพระธุดงค์จะต้องฝึกใจให้กล้าแข็งต่อแรงพายุอารมณ์กิเลสมารความฟุ้งซ่านต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากใจตัวเองพายุอารมณ์หลอกลวงเหลวไหลเป็นมายาจิตตัวกิเลสนี่แหละเป็นตัวการสำคัญร้ายกาจคอยทำลายความเพียรภาวนาของพระธุดงค์เป็นตัวการใหญ่คอยกีดขวางทางดำเนินเพื่อมรรคผลนิพพานต่อไปได้จากคำบอกเล่าของครูบาอาจารย์บอกว่าหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อร่วมธุดงค์มาถึงเมืองสุวรรณเขตก็ตกลงกันว่าต่อไปนี้จะพลีชีพเพื่อตนเองเพื่อแลกทำให้เห็นดำเห็นแดงคือต่างองค์ก็จะเดินธุดงค์โดดเดี่ยวแต่ลำพังไม่ต้องคอยหวังพึ่งซึ่งกันและกันเป็นการทดสอบกำลังจิตใจครั้งสำคัญว่าจะแกร่งกล้าแสวงหาธรรมไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่จากนั้นหลวงปู่ทั้งสองก็แยกทางกันโดยหลวงปู่ตื้อธุดงค์เรียบฝั่งไปยังเวียงจันทร์ส่วนหลวงปู่แหวนได้ย้อนกลับข้ามฝั่งโขงมาฝั่งไทยเพื่อแสวงหาหลวงปู่มั่นพระอาจารย์ใหญ่ตามที่ตั้งใจไว้แต่เดิมหลวงปู่แหวนได้พยายามสืบเสาะถามหาที่พำนักของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตในที่สุดได้ทราบว่าพระอาจารย์ใหญ่ท่านพำนักอยู่ที่อำเภอบ้านผืออุดรธานีจึงรีบเร่งเดินทางไปหาโดยมิรอช้าเมื่อไปถึงอำเภอบ้านผือทราบว่าหลวงปู่มั่นพักอยู่ดงมะฝ่ายบ้านค้อจึงเข้าไปกราบถวายตัวเป็นศิษย์เมื่อสบโอกาสเสนาสนะป่าดงมะไฟบ้านค้อปัจจุบันคือวัดป่าบ้านค้ออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีประโยคแรกที่หลวงปู่มั่นทักถามคือมาจากไหนจึงเรียนท่านว่ามาจากอุบลครับหลวงปู่มั่นกล่าวประโยคที่2ซึ่งหมายถึงท่านลงมือให้การสอนทันทีว่าต่อไปนี้ภาวนาความรู้ที่เรียนมาให้เอาใส่ตู้ไว้ก่อนคำพูดของพระอาจารย์ใหญ่เพียงสั้นๆแค่นี้ช่างมีความหมายต่อหลวงปู่แหวนมากมายเหลือเกินเพราะเป็นความต้องการของท่านจริงๆท่านสุดแสนจะดีใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ได้ยินคำว่าต่อไปนี้ให้ภาวนา
เท่ากับความตั้งใจของหลวงปู่ได้บรรลุตามความประสงค์โดยไม่ต้องเอ่ยปากขอแต่ประการใดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2461หลวงปู่แหวนมีอายุ31ปีมีอายุในมหานิกาย11พรรษาหลวงปู่แหวนเริ่มต้นฝึกภาวนาจิตใจเริ่มสงบเย็นเริ่มพบกับความหวังและเริ่มมั่นใจว่านี่เป็นหนทางที่จะทำให้ท่านอยู่ในสมณเพศไปได้ตลอดรอดฝั่งตามที่ได้ให้สัญญากับโยมแม่และโยมยายเอาไว้ ในขณะที่ท่านกำลังดีใจกับการได้พบอาจารย์ตามความตั้งใจและอยู่อบรมด้านภาวนากับท่านได้แค่4 วันเพิ่งเริ่มสัมผัสความสงบเย็นจิตใจเพิ่งเริ่มต้นจัดระเบียบเพื่อก้าวไปสู่ความสงบเท่านั้นเองพอวันที่5มีน้าเขยและพี่เขยเดินทางมาจากจังหวัดเลยมานิมนต์ให้ท่านกลับจังหวัดเลยตอนแรกน้าเขยกับพี่เขยว่าจะไปตามที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อไตร่ถามดูทราบว่าหลวงปู่มาอยู่กับหลวงปู่มั่นที่บ้านผือจึงได้รีบตามมาหลวงปู่แหวนถามว่ากลับไปทำไมน้าเขยกับพี่เขยตอบว่าพ่อแม่พี่น้องและญาติต้องการเห็นหน้าเพราะจากบ้านมานานแล้วยังไม่เคยกลับไปเยี่ยมบ้านเลยหลวงปู่ทบทวนดูแล้วก็เห็นด้วยเพราะจากบ้านมากว่า15 ปีแล้วโยมบิดาคงจะชราไปมากถ้ากลับไปเยี่ยมท่านบ้างก็คงดีจึงตกลงใจกลับไปเยี่ยมบ้านพร้อมกับญาติที่เดินทางมารับเวลาเย็นหลังเสร็จกิจธุระแล้วหลวงปู่แหวนได้เข้าไปกราบเรียนพระอาจารย์ใหญ่ว่ามีญาติมารับให้กลับไปเยี่ยมบ้านหลวงปู่มั่นถามว่ากลับไปทำไมบ้านกราบเรียนท่านว่ากระผมจะกลับไปให้โยมบิดาพี่น้องและญาติได้เห็นหน้าเท่านั้นเองหลวงปู่มั่นท่านอนุญาตและเตือนว่าไปแล้วให้รีบกลับมาอย่าอยู่นานไม่ได้ประเดี๋ยวเสียท่าเขาถูกเขามัดไว้เดี๋ยวจะดิ้นไม่หลุดเมื่อพระอาจารย์ใหญ่อนุญาตแล้วรุ่งขึ้นอีกวันหลวงปู่ก็ออกเดินทางกลับจังหวัดเลยไปตั้งแต่เช้าตรู่เลยทีเดียวเมื่อหลวงปู่แหวนสุจินโนกลับถึงบ้านเกิดแล้วท่านได้ไปพักอาศัยอยู่ที่วัดโพชัยวัดที่ท่านบวชเนนครั้งแรกนั่นเองข่าวการกลับมาเยี่ยมบ้านเป็นข่าวใหญ่ของบ้านนาโปงและหมู่บ้านใกล้เคียงข่าวนี้สะพัดไปอย่างรวดเร็วเมื่อชาวบ้านทราบข่าวพระแหวนไปศึกษาที่เมืองอุบลได้กลับบ้านมาแล้วบรรดาญาติพี่น้องและผู้ที่คุ้นเคยต่างก็พากันมาเยี่ยมเยียนมิได้ขาดรวมทั้งจากหมู่บ้านอื่นๆก็มากันมากเพื่อจะได้ไต่ถามถึงการไปศึกษาเล่าเรียนและเรื่องราวต่างๆที่พวกเขาไม่เคยได้รู้มาก่อนในเวลานั้นกล่าวได้ว่าญาติโยมต่างหลั่งไหลมากราบมาเยี่ยมหลวงปู่ตลอดเวลาเพราะเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกในท้องถิ่นที่พระในหมู่บ้านไปศึกษาเล่าเรียนในถิ่นห่างไกลนานกว่า15 ปีจึงได้หวนกลับมาบ้านใครๆก็อยากเห็นทั้งนั้นนับว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะพระเนรในละแวกนั้นบวชแค่ระยะสั้นๆและสึกออกมาใช้ชีวิตคฤหัสถ์เสียเป็นส่วนใหญ่ญาติโยมส่วนใหญ่นิมนต์ให้หลวงปู่อยู่จำพรรษาแต่ท่านไม่รับคำเพียงแต่บอกว่าการนิมนต์ให้อาตมาอยู่ก็อยู่ได้แต่จะเป็นกี่เดือนกี่วันกี่ปีนั้นไม่ต้องนับถ้าเห็นอาตมายังอยู่ก็ให้รู้ว่าอยู่แต่ถ้าไม่เห็นก็ให้รู้ว่าไปแล้วจะให้กำหนดว่านานเท่านั้นเท่านี้กำหนดไม่ได้ช่วงที่หลวงปู่แหวนสุจินโนพักอยู่ที่วัดที่บ้านเกิดพอถึงวันพระบรรดาพระภิกษุสามเณรและญาติโยมต่างก็เอาดอกไม้ธูปเทียนมาถวายและขอต่อศีลด้วยพวกเขาต่างยอมรับว่าหลวงปู่แหวนท่านเคร่งครัดต่อพระวินัยศีลของท่านจึงบริสุทธิ์ทั้งพระเนรและชาวบ้านจึงมาขอศีลกับท่านเพื่อพวกเขาเองจะได้ความบริสุทธิ์ด้วยหลวงปู่เล่าว่าการต่อศีลของอุบาสกอุบาสิกานั้นดูแปลกประหลาดมากคือเวลาเอาดอกไม้ธูปเทียนมาถวายเพื่อสมาทานศีล 5ศีล 8ศีลอุโบสถตามความสมัครใจของตนนั้นพวกเขาก็นุ่งขาวห่มขาวมากันทุกคนดูท่าทางสำรวมและเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเมื่อสมาทานศีลเสร็จแล้วต่างคนต่างกลับไปบ้านแล้วก็เอาสุ่มเอาแหเอาย่อสวิงออกจากบ้านไปจับปลากันเป็นกลุ่มครูนหลวงปู่ท่านว่าเมื่อพิจารณาดูแล้วเหมือนนกยางถือศีลคือศีลก็จะรักษาปลาก็จะกินพวกเขาปฏิบัติกันเช่นนั้นจนเคยชินถึงท่านจะห้ามพวกเขาก็คงไม่ฟังแม้ในสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์ยังไม่สามารถจะทรมานบุคคลบางจำพวกได้
เมื่อหลวงปู่พิจารณาแล้วก็ต้องปล่อยพวกเขาไปตามยถากรรมเพราะการสอนในตอนนั้นคงไม่เกิดประโยชน์ในช่วงที่หลวงปู่กลับบ้านเกิดในคราวนั้นท่านได้เกิดอาพาธขึ้นเนื่องจากญาติโยมมาหาเป็นจำนวนมากจึงไม่ได้พักผ่อนและเกิดอาพาธในที่สุดเมื่อเกิดอาพาธแล้วบรรดาญาติพี่น้องและผู้ที่คุ้นเคยต่างก็พากันหนีหายไม่ได้เอาใจใส่พยาบาลรักษาท่านตามที่คุณจะเป็นเหตุการณ์ครั้งนี้หลวงปู่ได้ยกขึ้นมาเตือนสติท่านว่าเรามาที่นี่มาตามคำนิมนต์ให้เรามาผู้คนเหล่านี้ต่างก็เป็นญาติผู้คุ้นเคยกับเราเป็นส่วนใหญ่แต่พอเราป่วยกลับทอดทิ้งเราทำเหมือนกับเรานี้เป็นคนอื่นที่ไม่รู้จักกันหลวงปู่ได้ตระหนักถึงคำสอนพระพุทธองค์ว่าจะต้องพึ่งตนเองและพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นจึงจะเป็นที่พึ่งอันอุดมเหตุเตือนตนข้อที่2ท่านพิจารณาเห็นว่าที่วัดโพชัยบ้านนาโปงบรรดาพระภิกษุสามเณรที่เคยบวชอยู่ร่วมกันก็ดีผู้ที่บวชก่อนก็ดีต่างพากันลาสิกขาหมดคงเหลือแต่พระเพียง2 รูปเท่านั้นหลวงปู่รำพึงกับองค์ท่านว่าถ้าเราจะอยู่ที่นี่ต่อไปจิตใจของเราอาจจะไม่มั่นคงอาจจะต้องสึกออกไปก็ได้ก่อนที่จะมาที่นี่ท่านอาจารย์กำชับแล้วว่าอย่าอยู่นานให้รีบกลับมาภาวนาหลวงปู่จึงตัดสินใจว่าจะต้องออกจากหมู่บ้านทันทีที่ร่างกายแข็งแรงหายป่วยจึงตัดสินใจว่าต่อแต่นี้ไปเราจะไม่ข้องเกี่ยวกับหมู่คณะอีกต่อไปจะกลับไปหาอาจารย์ใหญ่มั่นเพื่อฝึกหัดภาวนาตามความตั้งใจเดิมของเราที่ได้ตั้งสัจจะที่ฐานไว้ก่อนออกจากวัดสร้างถอเมืองอุบลเมื่อคิดดังนั้นแล้วท่านก็บอกลาญาติโยมชาวบ้านเพื่อที่จะออกกรรมฐานไปตามทางของตนญาติโยมทั้งหลายต่างก็ทัดทานว่าพระธุดงค์มีความยากลำบากต้องอดนอนตามโคนไม้เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายในป่าอาจเป็นอันตรายได้แต่หลวงปู่ไม่ยอมได้เทศนาธรรมสั่งสอนชี้แจงเหตุผลจนญาติโยมใจอ่อนไม่อาจทักท้วงได้แต่อนุโมทนาสาธุหลวงปู่แหวนจึงเริ่มออกธุดงค์อย่างแท้จริงตั้งแต่บัดนั้นเป็นการจากบ้านเกิดยาวนานไม่มีใครได้ข่าวคราวตลอดระยะเวลา50 กว่าปีและเพิ่งได้ข่าวหลวงปู่แหวนอีกทีประมาณปลายปีพ.ศ. 2515เมื่อหนังสือพิมพ์นำประวัติและอภินิหารหลวงปู่แหวนพระวิปัสสนาจารย์ผู้เฒ่าแห่งวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ออกเผยแพร่เมื่อหลวงปู่แหวนตัดสินใจเด็ดขาดแล้ววันรุ่งขึ้นหลังจากกลับบิณฑบาตแล้วก็รีบจัดบริขารจำเป็นลงในบาตรสะพายบาตรแบกกรดสะพายย่ามมือข้างหนึ่งถือกาน้ำและออกเดินทางมุ่งกลับไปหาพระอาจารย์ใหญ่มั่นที่ดงมะไฟบ้านคออุดรธานีเมื่อกลับไปถึงสำนักท่านพระอาจารย์มั่นแล้วท่านได้พบเพื่อนสหธรรมิกที่เข้ามาอบรมอยู่กับพระอาจารย์มั่นในช่วงแรกนี้ท่านไม่ได้อุปถากใกล้ชิดเพราะเป็นพระผู้มาใหม่ยังไม่รู้จักธรรมเนียมข้อวัดอีกประการหนึ่งหลวงปู่มั่นท่านไม่ให้ใครใกล้ท่านง่ายๆในการที่เข้ามาอยู่รับการอบรมจากหลวงปู่มั่นนั้นเมื่อท่านแนะนำในข้อปฏิบัติแล้วบรรดาศิษย์ก็แยกย้ายกันไปหาที่วิเวกเพื่อบำเพ็ญสมาธิภาวนาตามสถานที่ที่เหมาะสมแก่จริตนิสัยของตนต่างองค์ต่างไปบำเพ็ญเพียรเอาเองเมื่อถึงวันอุโบสถจึงเข้ามารวมกันทำอุโบสถฟังสวดพระปาติโมกข์และรับการอบรมจากพระอาจารย์ใหญ่อีกครั้งหนึ่งในเวลาเช่นนี้ศิษย์รูปใดมีปัญหาติดขัดในการภาวนาอย่างไรก็กราบเรียนถามท่านได้ซึ่งท่านเองก็ตอบอธิบายให้ฟังจนเข้าใจขั้นตอนอย่างชัดเจนจึงเป็นโอกาสที่วิเศษสุดที่บรรดาศิษย์ทั้งหลายจะได้ฟังธรรมอบรมแยกแยะตั้งแต่สมาธิขั้นต่ำไปจนถึงขั้นสูงทำให้เพลิดเพลินไปกับกระแสธรรมที่ท่านแสดงออกลูกศิษย์ลูกหาคนใดมีภูมิปฏิบัติอยู่ขั้นใดก็ได้ปัญญาก้าวไปให้ตั้งใจภาวนาอย่าได้ประมาทหลังจากที่หลวงปู่มั่นแสดงธรรมแล้วในบางครั้งหลวงปู่มั่นจะบอกให้ศิษย์รูปนั้นๆไปอยู่ตามสถานที่เช่นนั้นรูปนี้ไปอยู่สถานที่เช่นนี้ซึ่งแต่ละแห่งที่ท่านบอกล้วนแต่เป็นสถานที่ที่อันตรายเช่นมีเสืออยู่เสือมันผ่านไปผ่านมาหลวงปู่มั่นจะย้ำต่อศิษย์ว่าให้ตั้งใจภาวนาอย่าได้ประมาทจงมีสติอยู่ทุกเมื่ออย่าเห็นแก่การนอนหลับพักผ่อนให้มากนักหลวงปู่แหวนเล่าให้ศิษย์ฟังว่าการไปภาวนาในที่อันตรายเช่นนั้นทำให้จิตรวมตัวได้เร็วสติมั่นคงประจำอิริยาบถ
มีสติเป็นเพื่อนในการเคลื่อนไหวไปมา เพราะในที่อันตรายอยู่เฉพาะหน้าเช่นนั้น สติสัมปชัญญะจะต้องเป็นเพื่อนด้วยเสมอ การทำความเพียรก็เอาจริงเอาจัง การพักผ่อนหลับนอนก็น้อย จะมีบ้างก็เพียงการบำบัดความอ่อนเพลียของธาตุขันธ์การปรารภความเพียรเป็นไปตลอดกลางวันกลางคืน ไม่กำหนดเวลาเป็นนาทีเป็นชั่วโมง ถ้าวันไหนธาตุขันธ์ไม่แปรปรวน จิตสงบดี ก็จะนั่งหรือเดินจงกรมไปตลอดทั้งคืน ความอ่อนเพลียก็ไม่ปรากฏ ในการภาวนากับพระอาจารย์ใหญ่ในช่วงนั้น รู้สึกจิตเป็นสมาธิ และก้าวหน้าเป็นอย่างดีทำให้ท่านเกิดความมั่นใจในการปฏิบัติไปในแนวทางที่ท่านตั้งใจแล้ว อุปสรรคของการภาวนาที่สำคัญในตอนนั้น เวลาบำเพ็ญอยู่ในป่า พระเนนมักจะเป็นไข้ป่า เป็นแต่ละครั้งก็หลายวัน เพราะไม่มียารักษา เมื่อจับไข้เข้าต้องอาศัยกำลังจิตเป็นเครื่องบรรเทา กล่าวคือ เวลาเจ็บไข้ต้องเร่งภาวนาขึ้นตามกัน พิจารณา จนกว่าร่างกายจะส่าง หรือหายไป ส่วนมากการป่วยจะไม่หายขาด เป็นแต่การเว้นระยะการจับไข้ออกไป บางที3 วัน 5 วัน แล้วก็กลับมาเป็นอีก เป็นอาการของไข้ป่าชนิดเรื้อรังสำหรับพระธุดงค์ผู้มุ่งค้นหาสัจธรรมอย่างแท้จริงแล้ว ท่านจะไม่ท้อแท้ จะยอมตายถวายชีวิต ถ้าใครไม่หายก็ตาย ชาตินี้ไม่สำเร็จก็ไปภาวนาต่อในชาติต่อไป ปัญหาประการหนึ่งที่หลวงปู่แหวนท่านรู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจนัก ได้แก่การเป็นพระในสังกัดคนละนิกาย เพราะในสมัยนั้นท่านยังคงเป็นพระมหานิกาย ยังไม่ได้เปลี่ยนญัตติเป็นธรรมยุตินิกาย เมื่อถึงวันอุโบสถศีล หลวงปู่และพระองค์อื่นๆไม่สามารถร่วมสังฆกรรมปาฏิโมกข์ได้ ต้องออกไปให้พ้นเขตที่กำหนด ต่อเมื่อพิธีเสร็จแล้วบรรดาศิษย์ที่เป็นมหานิกายจึงได้รับอนุญาตให้เข้ามาบอกปาริสุทธิ ต่อจากนั้นหลวงปู่มั่นจึงแสดงธรรมอบรมอุบายแก้จิตที่ขัดข้องเวลาภาวนา บรรดาศิษย์มหานิกายที่ไปอบรมกับหลวงปู่มั่นในเวลานั้นมีหลายรูปด้วยกัน เมื่ออยู่นานไปเห็นความไม่สะดวกจึงได้ขอญัตติเป็นพระธรรมยุตินิกาย บางรูปหลวงปู่มั่นอนุญาต บางรูปท่านก็ไม่อนุญาต ท่านให้เหตุผลว่า ถ้าพากันมาญัตติเป็นพระฝ่ายธรรมยุทธ์หมดแล้ว ในฝ่ายมหานิกายจะมีใครแนะนำในการปฏิบัติ มรรคผลไม่ได้ขึ้นอยู่ที่นิกาย แต่มรรคผลขึ้นอยู่กับการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำสั่งสอนไว้แล้ว พระองค์สอนให้ละเว้นในสิ่งที่ควรละเว้น เจริญในสิ่งที่ควรเจริญ นี่แหละคือทางดำเนินไปสู่มรรคผลนิพพาน บรรดาศิษย์ฝ่ายมหานิกายที่ท่านหลวงปู่มั่นท่านไม่อนุญาตให้ญัตตินั้น ต่อมาภายหลังศิษย์เหล่านั้นก็ได้ไปสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาในสายของท่าน จนขยายวงการปฏิบัติออกไปได้อย่างกว้างขวาง มีลูกศิษย์ลูกหาสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ศิษย์มหานิกายรุ่นแรกได้แก่ พระอาจารย์ทองรัตน์กันตศรีโล วัดป่าบ้านคุ้มตำบลโคกสว่างอำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ 21 กันยายน พศ 2499 สิริอายุรวมได้ 68 ปีพรรษา 42 หลวงปู่ชาได้กล่าวว่า พระอาจารย์ทองรัตน์เป็นผู้รู้อย่างผ่องแผ้ว จนกระทั่งวาระสุดท้ายเมื่อท่านมรณภาพ ท่านมีสมบัติในย่ามคือมีดโกนเพียงเล่มเดียวเท่านั้น หลวงปู่ชาสุพัทโธแห่งวัดหนองป่าพงอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ก็เป็นศิษย์มหานิกายที่มีชื่อเสียงอีกองค์ในรุ่นรองลงมา และต่อมาภายหลัง หลวงปู่คำแสน วัดดอนมูลอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้น หลวงปู่แหวนเล่าถึงว่า การออกปฏิบัติในสมัยแรกๆที่ยังไม่รู้จักภาวนานั้น เวลาอยู่ในป่า โดยเฉพาะในเวลากลางคืน มักจะเกิดความระแวงไปในเรื่องที่ไร้สาระต่างๆ ตามแต่จิตมันจะปรุงขึ้นมา ส่วนมากมักจะเป็นการหลอกตัวเองทั้งสิ้น ตามความเคยชินของจิตที่เป็นอิสระมาตลอด โดยไม่มีขอบเขต ไม่มีเครื่องกั้น ไม่มีสิ่งควบคุม หลวงปู่เล่าต่อไปว่า
ครั้นมาปฏิบัติเข้าในระยะแรกก็รู้สึกดื่มด่ำดี แต่พอเอาเข้าจริงๆ จิตกับฟรุ้งปรุงไปเป็นอดีต อนาคตไม่ได้พิจารณาในเรื่องปัจจุบันนัก หลวงปู่บอกว่าการอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์จึงให้ประโยชน์อย่างมากที่สุด เพราะครูอาจารย์คอยแนะนำแก้ไข พร้อมทั้งอุบายในการแก้จิตในเวลาฟุ้งซ่าน อุบายการข่มจิตในเวลาเกิดความทะนงตน ประกอบกับการได้รับคำสั่งให้ไปอยู่ในที่ต่างๆ ที่แวดล้อมด้วยอันตรายทำให้ได้อาจารย์เสือ อาจารย์ช้าง เป็นผู้ข่มขู่จิต นอกจากนี้การเร่งประกอบความเพียรทั้งกลางวันกลางคืน จิตก็ค่อยรวมตัวอยู่ในควบคุมของสติ รวมเข้าสู่สมาธิ ความเยือกเย็นทางด้านจิตใจเริ่มปรากฏผลให้เห็นเป็นประจักษ์ทำให้เกิดความมั่นใจว่าที่ปฏิบัติของตนได้ดำเนินมาไม่ผิดทาง หลวงปู่แหวนเล่าถึงความรู้สึกในจิตจากการปฏิบัติภาวนาในช่วงแรกนี้ว่าเมื่อเกิดความสงบตัวของจิตเริ่มปรากฏเป็นผลของการปฏิบัติความเพียรที่เคยฝึกมาโดยตลอดพอจิตสงบลงความเพียรก็เร่งขึ้นตามส่วนเป็นเครื่องบำรุงส่งเสริมสมาธิปัญญาไปในขณะเดียวกันเมื่อศรัทธามีกำลังวิริยะมีกำลังสติมีกำลังสมาธิมีกำลังปัญญามีกำลังต่างก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันตั้งแต่สมาธิขั้นต่ำไปถึงปัญญาขั้นสูงความสุขทางด้านจิตใจเริ่มปรากฏให้เห็นเป็นผลที่น่าชื่นชมไม่เสียแรงที่ได้พยายามตั้งใจปฏิบัติมาหลวงปู่แหวนเล่าถึงการปฏิบัติทางจิตว่าเป็นของที่ละเอียดอ่อนมากสติสัมปชัญญะต้องตื่นอยู่เสมอไม่เช่นนั้นจะตามไม่ทันจิตเป็นธรรมชาติชอบคิดชอบปรุงชอบแส่สายไปมาหาอารมณ์จากที่ใกล้ที่ไกลไม่มีขอบเขตถ้าอยู่ที่ชุมชนอารมณ์ที่เข้ามานั้นส่วนมากจะเข้ามาทางตาบ้างทางหูบ้างจมูกบ้างลิ้นบ้างกายบ้างการต้อนรับอารมณ์จิตมักจะนำมาแบกมาหาบมาหามมาถมตัวเองการที่จะสลัดตัดวางนั้นไม่ค่อยปรากฏเพราะเหตุนั้นจึงทำให้เราเป็นทุกข์ไปกับอารมณ์นั้นๆเป็นสุขไปกับอารมณ์นั้นๆเป็นการเพลิดเพลินไปกับอารมณ์นั้นๆทั้งนี้ก็เพราะขาดการพิจารณาของจิตนั่นเองจิตที่ไม่มีสติเป็นพี่เลี้ยงคอยควบคุมแนะนำมักจะไปแบกไปหามเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาทับถมตนเองให้เกิดทุกข์บางคนถึงกับเห็นทุกสิ่งไม่น่ารื่นรมกลายเป็นพิษเป็นภัยไปก็มากส่วนอารมณ์ของนักปฏิบัติผู้อยู่ในป่ามักเกิดขึ้นกับจิตที่ชอบปรุงแต่งเป็นอดีตเป็นอนาคตอารมณ์ประเภทนี้ทำลายนักปฏิบัติมามากต่อมากแล้วเพราะที่ไม่รู้เท่าทันกลมายาจิตเหตุเพราะขาดสติปัญญานั่นเองดังนั้นการปฏิบัติจิตภาวนาจำเป็นต้องตื่นอยู่เสมออารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้าทางทวารต่างๆนั้นต้องได้รับการใคร่ครวญพิจารณาจากสติสัมปชัญญะเสียก่อนทุกครั้งนอกจากการเป็นผู้มีสติประจำอิริยาบถตามที่กล่าวมาแล้วหลวงปู่แหวนได้บอกว่าการบริโภคปัจจัยสี่ก็ต้องพิจารณาโดยอุบายทุกครั้งหลวงปู่ให้คำอธิบายเรื่องนี้ว่าการพิจารณาปัจจัยสี่ก่อนบริโภคใช้สอยนั้นเป็นอุบายข่มความทะเยอทะยานอยากของจิตได้ดีบางครั้งก็เกิดความแยบคายเป็นอุบายของปัญญาได้ดังนั้นการภาวนาก็คือมีสติสัมปชัญญะคอยเตือนตนเองเสมอไม่ให้เกิดความประมาทความมัวเมามีอินทรีย์สังวรละเว้นบาปอกุศลแม้เพียงเล็กน้อยจำต้องอาศัยความหมั่นความพยายามทางกายทางวาจาทางใจของตนเองจึงจะรักษาตนให้อยู่รอดปลอดภัยในธรรมของพระพุทธเจ้าได้ต้องกระทำให้มากเจริญให้มากให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องติดต่อกันไม่ขาดวรรคขาดตอนเมื่อได้รับอุบายจากครูอาจารย์แนะนำแล้วก็แยกย้ายกันไปทำความเพียรเลือกหาสถานที่เหมาะสมแก่จริตนิสัยของตนบางท่านที่เด็ดเดี่ยวก็จะไปเพียงองค์เดียวบ้าง 2-3 องค์บ้างสถานที่ไปส่วนมากเป็นป่าช้าป่าฉัตรซึ่งมีถ้ำมีหน้าผาพอเป็นที่อยู่อาศัยหลบแดดหลบลมในคราวจำเป็นในระยะแรกจะไปอยู่ไม่ไกลจากครูอาจารย์นักประมาณว่าพอเดินมาฟังธรรมมาทำอุโบสถในวันอุโบสถเว้นเสียแต่มีอาจารย์ซึ่งเป็นศิษย์รุ่นพี่ควบคุมไปนั่นแหละจึงไปได้ไกล
เวลาติดขัดเรื่องการภาวนาก็ต้องอาศัยอาจารย์ผู้ควบคุมนั่นแหละ เป็นผู้แนะนำแต่ถึงอย่างนั้นนานๆครั้งถ้าเป็นไปได้ต้องพยายามหาโอกาสไปฟังธรรมจากหลวงปู่มั่นอยู่เสมอการจำพรรษาร่วมกันกับหลวงปู่มั่นก็นานๆจึงจะได้จำร่วมกับท่านครั้งหนึ่งส่วนมากบรรดาพระที่เป็นลูกศิษย์ลูกหามักจะแยกกันอยู่เพราะการอยู่รวมกันมากๆมักจะเป็นภาระเครื่องกังวลหรือไม่ก็ความวุ่นวายก็จบลงไปแล้วสำหรับตอนที่ 2 เรื่องราวของหลวงปู่แหวนยังไม่จบเท่านี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานวันนี้สวัสดีครับนัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี